คลิปนี้ผมจะมาสอนเพลงโซโล่เพลงไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับของโปเตโต้ก็เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ E minor นะครับแต่ว่าเราต้องดรอปสายดรอปเสียงลงครึ่งเสียงนะครับจะเริ่มต้นการเล่นด้วยแบบนี้นะครับด้วยการสไลด์มาก่อนสไลด์สาย2มาก่อนแต่เพลงนี้ต้องใช้คันโยกด้วยนะครับต่อมาก็จะเล่นขึ้นมาเล่นบนสาย3ครับลองดูจากช้าๆนะครับดูแท็บประกอบตามนะครับจากนั้นจะกลับมาเล่นเหมือนตอนแรกคล้ายๆตอนแรกครับแต่ทีนี้ต่อเราจะสไลด์ไปที่โน้ต D ที่เฟส22นะครับลูกจบก่อนจบเนี่ยจะเป็นเลกาโต้นะครับยาวนิดนึงยากหน่อยเพราะว่ามันจะเร็วควรเล่นจากช้าๆก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวดูจากช้าๆอีกทีนึงแล้วก็จะจบด้วยการเล่นดับเบิ้ลเขาเรียกว่าดับเบิ้ลปิกนะครับดีด2ครั้งโดนแล้ว2ครั้งจากนั้นจะเล่นเป็นเพนทาโทนิกแล้วก็จบด้วยบลูสเกลตัวแฟตไฟนิดนึงครับควรเล่นจากช้าๆก่อนนะครับแล้วก็ดูแท็บประกอบตามครับไม่รู้จะอธิบายยังไง